สวัสดีครับท่านผู้ชมภัยพิบัติสำหรับกองเรือทะเลดำของปูตินมันกำลังเดินทางมาถึงตอนท้ายๆของมหากาพย์สงครามที่ยาวนานกว่า4ปีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับการโจมตีของยูเครนต่อฐานทัพเรือโนโวโรซิสนี่แหละครับมันซึ่งถือรายงานความเสียหายร้ายแรงกับเรือฟริเกต2 ลำท่านผู้ชมครับมันต้องถูกส่งเข้าอู่ซ่อมขนาดใหญ่อย่างอู่ในท่าเรือเซวัตโจโพนี่แหละครับซึ่งตอนนี้อู่แห่งนี้มันก็ไม่สามารถซ่อมแซมอะไรได้มันป้องกันตัวเองก็ไม่ได้เช่นกันภาพถ่ายดาวเทียมบ่งชี้ถึงความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญการประเมินชี้ว่าลำเรือเหล่านี้นี่แหละครับมันอาจสูญเสียความสามารถในการยิงขีพุทธล่อนคาลิบไปอีกนานเนื่องจากไม่มีอู่ซ่อมที่มีประสิทธิภาพมากพอการย้ายไปซ่อมที่อื่นในพื้นที่นอกทะเลดำนี่แหละครับมันก็ติดที่ตุรกีไม่อนุญาตให้มีการเคลื่อนย้ายเรือรบนั่นหมายความว่าเรือ2 ลำนี้นี่นะครับมันอาจจอดนะครับคาอู่กลายเป็นเป้าโจมตีของโดรนยูเครนต่อไปปูตินฝันถึงการยึดเคียฟใน3 วันปัจจุบันรัสเซียซ่อนเรือรบของตนไว้ห่างจากยูเครนหลายร้อยกิโลเมตรนี่แหละครับและยูเครนก็ค้นพบพวกมันและที่นั่นนี่แหละครับการล่มสลายของฐานทัพเรือขนาดใหญ่เซวัตเชโพลตอนนี้มันกำลังเดินทางข้ามทะเลดำไปถึงท่าเรือสำคัญโนโวโรซิสทะเลดำกำลังกลายเป็นสุสานราคาแพงสำหรับกองเรืออันเกรียงไกรของปูตินในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับขณะที่ปูตินรัสเซียอ้างตัวเองว่าเป็นมหาอำนาจอันดับ1อันดับ2ของโลกแต่กลับไม่สามารถใช้เรือบรรทุกเครื่องบินแม้แต่ลำเดียวใช้งานได้จนถึงปัจจุบันรัสเซียสืบทอดเรือบรรทุกเครื่องบินแอดมิรอลคูนิสตอฟนะครับจากสหภาพโซเวียตเลยครับซึ่งก็เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวของตนแต่เรื่องราวของเรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้ท่านผู้ชมครับมันกลายเป็นมหากาพย์ยาวนานหลายทศวรรษของความขัดข้องทั้งไฟไหม้อุบัติเหตุความล่าช้าและความล้มเหลวในการปรับปรุงให้ทันสมัยคูนิสตอฟไม่ได้แล่นเรือมาตั้งแต่ปี 2017 แล้วท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผู้บัญชาการและรวมถึงพลประจำเรือนี่แหละครับมันก็กระจัดกระจายไปทำสงครามในที่อื่นๆหมดแล้วเนื่องจากการขาดแคลนนะครับการซ่อมแซมใช้งานเป็นระยะเวลายาวนานเลยครับเกือบจะ10 ปีแล้วท่านผู้ชมครับอุบัติเหตุที่ท่าเรือแห้งอู่แห้งครั้งใหญ่ปี 2018 และไฟไหม้ครั้งร้ายแรงปี 2019 นี่เลยครับมันทำให้การปรับปรุงของมันสะดุดมากขึ้นการปรับปรุงสมัยใหม่ของมันถูกเลื่อนออกไปซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่แหละครับและรายงานระบุนะครับว่าการซ่อมแซมอาจจะถูกยกเลิกนะครับโดยเรือนี้อาจจะถูกส่งไปยังเขตเศษเหล็กในที่สุดนั่นหมายความว่าเรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวนี้นี่นะครับมันกำลังถูกแยกย่อยออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมหาอำนาจทางทะเลในปัจจุบันเมื่อตัดรัสเซียออกไปท่านผู้ชมครับสหรัฐอเมริกาใช้งานเรือบรรทุกเครื่องบิน11 ลำจีนมี3 ลำอังกฤษ2 ลำและฝรั่งเศส1 ลำรัสเซียโอ้อวดว่าตัวเองเลยครับเป็นมหาอำนาจทางทหารระดับโลกนี่แหละครับแต่ปี 2026 รัสเซียไม่สามารถให้เรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวของตนนี่แหละครับลอยตัวอยู่บนทะเลได้ด้วยซ้ำมหาอำนาจที่ไม่มีกองเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใช้งานได้นี่แหละครับคูเนตซอฟบอกทุกอย่างหมดแล้วซึ่งมันสวนทางกับมหาอำนาจคู่แข่งเจ้าประจำสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจนท่านผู้ชมมีรายงานนะครับว่าเรือบรรทุกเครื่องบินนิวเคลียร์รุ่นเก่าที่สุดของอเมริกาลำล่าสุดนี่แหละครับกำลังใกล้ที่จะปลดประจำการอีก1 ลำเรือ USS นิมิต CVN 68เรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นนิมิตที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์และเก่าแก่ที่สุดของอเมริการองรับเสรีภาพตั้งแต่3 พฤษภาคมปี 1975อายุเท่ากับแอดมินนี่แหละครับหลังจากรับใช้งานมายาวนานกว่า5 ทศวรรษเรือบรรทุกเครื่องบินในตำนานลำนี้นี่นะครับมันได้ย้ายไปยังฐานทัพเรือนอร์ทฟอร์กรัฐวอร์จิเนียขณะที่เริ่มเตรียมการสำหรับการยกเลิกการใช้งานและการรื้อถอนในที่สุดเรือบรรทุกเครื่องบินที่ได้รับบทบาทสำคัญยักษ์ใหญ่ในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือสหรัฐกำลังค่อยๆจะจมลงขณะที่ลำใหม่ล่าสุดท่านผู้ชมครับ USS John F Kennedy CVN 79กำลังทดสอบขั้นตอนสุดท้ายในการใช้งานทางทะเล
ในขณะที่ทางฝั่งของยูเครนเองท่ามกลางวิกฤตการขาดแคลนลูกจรวดป้องกันแพทริออตรวมถึงลูกจรวดป้องกันอื่นๆที่อยู่ในขั้นวิกฤตนี่แหละครับที่กำลังจะเผชิญกับสงครามฤดูหนาวขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับมันก็มีรายงานนะครับว่ายูเครนกำลังปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์และกลยุทธ์นี่แหละครับในการโจมตีโดยหันมาโจมตีเรือบรรทุกขีปนาวุธนี่แหละครับที่สามารถใช้ขีปนาวุธล่อนคาลิบของรัสเซียได้หลังจาก3ปีที่มุ่งเน้นไปที่สินทรัพย์ทางเรือของรัสเซียอื่นๆยูเครนได้เปลี่ยนกลยุทธ์ของตนไปสู่การโจมตีเรือที่สามารถใช้งานขีปนาวุธล่อนคาลิบนี่แหละครับที่ยิงไปยังยูเครนโดยเหตุการณ์เมื่อวันที่12สิงหาคมการโจมตีแบบรวมโดรนและขีปนาวุธนี่แหละครับได้โจมตีท่าเรือฐานทัพเรือโนโวโรซิสนี่แหละครับซึ่งตามรายงานของผู้บัญชาการทั่วไปยูเครนเรือที่สามารถใช้งานขีปนาวุธล่อนคาลิบได้2 ลำมันได้รับความเสียหายกลายเป็นการโจมตีทางยุทธศาสตร์ที่ทำให้กองเรือทะเลดำต้องพิการยูเครนทำลายเรือฟริเกตอัศวินมาคาลอฟนี่แหละครับและอัศวินเอเซนต์ในโนโวโรซิสสำเร็จภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันอย่างเป็นทางการของการโจมตีที่ทำลายล้างต่อเรือฟริเกตหลัก2 ลำของกองเรือทะเลดำรัสเซียการโจมตีอย่างแม่นยำนี่แหละครับมันทำให้ดาดฟ้าถูกเจาะทะลุนะครับไซโลขีปนาวุธคาลิบนี่แหละครับมันถูกเผาไหม้และระบบเรดาร์ควบคุมที่สำคัญถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการปฏิบัติการที่มีลักษณะของเป็นการยิงระดมนี่แหละครับอย่างประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบของกองโดรนยูเครนซึ่งครอบงำการป้องกันของศัตรูในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับในฐานทัพเรือแห่งนี้รัสเซียยังคงมีเรือบรรทุกที่สามารถเรือรบที่ยังสามารถใช้ขีปนาวุธล่อนคาลิบใช้งานได้อีกอย่างน้อย4 ลำในทะเลดำและในที่สุดท่านผู้ชมครับ1 สัปดาห์ต่อมาเรือที่เหลืออยู่นี่แหละครับมันก็ได้ยิงขีปนาวุธคาลิบโจมตีนะครับโรงงานอันโตนอฟนะครับซึ่งก็เป็นนะครับฐานทัพอากาศสำคัญนะครับชายแดนของกรุงเคียฟได้สำเร็จในการโจมตีครั้งล่าสุดนี่แหละครับทำให้เรือที่ยังหลงเหลืออยู่เหล่านี้นี่แหละครับมันกำลังตกเป็นเป้าการโจมตีของโดรนยูเครนครั้งต่อไปยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนไปนอกจากการไปโจมตีกลางทะเลทำลายเรือที่ใช้ขีปนาวุธล่อนคาลิบแล้วท่านผู้ชมครับยังมีรายงานนะครับว่ายูเครนยังไล่ล่าต่อระบบยิงขีปนาวุธอิสคันเดอร์ของรัสเซียยูเครนได้ทำลายระบบยิงอิสคันเดอร์ของรัสเซียใกล้ชายแดนยูเครนได้แล้วท่านผู้ชมครับตามรายงานของประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวเอาไว้การโจมตีครั้งนี้ถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ในสนามรบของรัสเซียโดยกำจัดแพลตฟอร์มที่มีมูลค่าสูงเลยครับที่สามารถใช้ยิงขีปนาวุธนำวิถีต่อเป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนของยูเครนได้การทำลายเครื่องยิงเหล่านี้ท่านผู้ชมครับกำลังกลายเป็นกลยุทธ์สำคัญที่เหมือนที่อิสราเอลนี่แหละครับใช้กลยุทธ์นี้ในการโจมตีในการใช้งานในตะวันออกกลางยูเครนกำลังไล่ล่าระบบยิงขีปนาวุธของรัสเซียก่อนที่พวกมันนี่แหละครับจะยิงเข้าใส่ยูเครนและตอนนี้เซเลนสกี้กำลังร้องขอการติดนะครับใช้สตาร์ลิงก์นี่แหละครับกับอีออนมัดนี่แหละครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำลายนะครับฐานยิงขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้แต่ดูเหมือนยังไม่ได้รับการตอบรับนะครับความร่วมมือสักเท่าไหร่จากอีออนมัดยูเครนกำลังระดมผู้นำที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุโรปนี่แหละครับเพื่อพยายามโน้มน้าวให้อีออนมัดนี่แหละครับและโดนัลด์ทรัมป์อนุญาตให้กองกำลังยูเครนใช้การครอบคลุมของสตาร์ลิงก์นี่แหละครับเหนือดินแดนรัสเซียสำหรับปฏิบัติการทางทหารตามรายงานของ RBC ยูเครนท่านผู้ชมเซเลนสกี้กล่าวว่าประธานาธิบดีฝรั่งเศสเอ็มมานูเอลมาครองนี่แหละครับและประธานาธิบดีฟินแลนด์อเล็กซานเดอร์สตัฟกำลังช่วยเหลือในการเจรจาด้วยตัวเองโดยมีผู้นำโลกประมาณ10 คนนี่แหละครับร่วมมือมาครองยกประเด็นนี้ขึ้นกับทรัมป์หารือกับทรัมป์แล้วนี่แหละครับขณะเดียวกันเซเลนสกี้กล่าวว่าคำตอบล่าสุดเริ่มน่าพึงพอใจมากขึ้นแม้ว่าอีออนมัดนี่แหละครับจะคัดค้านการขยายการใช้สตาร์ลิงก์ต่อรัสเซียเขาเกรงว่าจะเป็นการยกระดับความขัดแย้งครั้งใหญ่เลยครับข้อพิพาทนี้มันเน้นย้ำถึงความสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่มีการเชื่อมต่อดาวเทียมในสงครามการที่ขาดลูกจรวดป้องกันแพทริออตและความสำคัญในการโจมตี
ฐานใช้งานขีปนาวุธเหล่านี้นี่เลยครับมันกลายเป็นจุดสำคัญเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ยูเครนกำลังจะนำมาใช้งานก่อนที่สงครามฤดูหนาวมันจะเริ่มขึ้นวิกฤตขาดแคลนลูกจรวดป้องกันแพทริออตนี่แหละครับมันกลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้ยูเครนต้องเร่งพิจารณาการจัดหาแพทริออตนี่แหละครับอย่างต่ำ300 ลูกเพื่อใช้งานในช่วงฤดูหนาวมันไม่ใช่เรื่องง่ายท่านผู้ชมครับที่อเมริกาจะจัดหาให้ได้หรือว่าจะไปขอร้องใครให้บริจาคหรือว่าซื้อนำมาใช้งานเพราะฉะนั้นการจัดการต้นตอของขีปนาวุธเหล่านี้โดยการทำลายฐานยิงหรือว่าลอนเชอร์ของขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้นี่เลยครับมันจึงมีความหมายอย่างมากสำหรับการเผชิญกับสงครามฤดูหนาวที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่ตอนนี้สัญญาณจากอีออนมัสดูเหมือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่ายุทธศาสตร์นี้สำเร็จท่านผู้ชมครับยูเครนจะสามารถลดความเสียหายจากการที่ขีปนาวุธเหล่านี้เนี่ยครับจะโจมตียูเครนเมื่อฐานยิงมันถูกทำลายท่านผู้ชมครับซึ่งการอนุญาตของอีลอนมัสก์เนี่ยแหละครับและทรัมป์ถ้าเผื่อเห็นด้วยเนี่ยนะครับมันจะทำให้ไวกว่าง่ายกว่าการจัดหาลูกจรวดแพทริออตอย่างมากซึ่งระยะเวลาที่เหลืออีกหลายเดือนกว่าจรวดป้องกันแพทริออตที่กำลังเร่งผลิตนี่แหละครับมันจะเหลือเผื่อมาถึงยูเครนความเสียหายต่อประชาชนและโครงสร้างพื้นฐานพลังงานในสงครามฤดูหนาวนี่แหละครับมันจะกลายเป็นเหตุผลสำคัญของการที่นานาชาตินี่แหละครับจะร่วมกดดันทั้งอีลอนมัสก์และทรัมป์ในการปรับกลยุทธ์ในการทำสงครามครั้งนี้สิ่งสำคัญท่านผู้ชมครับมันจะลดการสูญเสียชีวิตของประชาชนชาวยูเครนเป็นจำนวนมากเลยครับภายหลังรัสเซียเน้นโจมตีประชาชนจนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วงสงครามล่าสุดนี่แหละครับที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันติดมาแล้วหลายร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ